วัสดีนะคะพบกันอีกแล้วกับช่อง Say Doing Myself วันนี้เรานั่งกันอยู่ที่ Living Room เพราะฉะนั้นเราก็จะทำ DIY project กันที่วอนี้ค่ะแต่ก่อนนะคะประมาณเดือน2เดือนที่แล้วเนี่ยเราไม่รู้สึกเลยว่าโซนตรงนี้มันโล่งเพราะว่าเรามีต้นคริสต์มาสแล้วเราก็มีตัว decoration ต่างๆนะคะแบบตกแต่งทำให้พื้นที่ตรงนี้มันดูเต็มแล้วก็ดูสวยแต่ว่าตอนนี้ช่วงเทศกาลมันก็เลยผ่านมาแล้วเราก็ขึ้นปีใหม่เรียบร้อยแล้วเราก็เลยได้เก็บพวก decoration ต่างๆออกหมดมันก็ทำให้เรารู้เลยว่าผนังเนี่ยมันต้องการงานตกแต่งอะไรสักอย่างดังนั้นเราก็เลยไปทำ research นะคะดูว่าตอนนี้เทรนด์ในการแต่งผนังมันเป็นยังไงแล้วเราก็เลยได้ข้อสรุปที่ว่าเราจะทำผนังนี้ให้เป็นลักษณะของ slat wall slat wall นะคะก็คือการเอาไม้แท่งยาวๆนะคะมาเรียงต่อกันในแนวตั้งเพื่อตกแต่งผนังแต่นอกจาก slat wall แล้วเราก็จะติดตัว floating shelf นะคะเข้าไปด้วยเพื่อเราจะได้ใช้ประโยชน์ในการวางของตกแต่งหรือว่าวางพวกหนังสือเล็กๆน้อยๆได้ด้วยสำหรับสีของตัว slat wall แล้วก็ floating shelf นะคะเราก็จะทำให้มันสอดคล้องไปกับตัวตู้ทีวีอันนี้ก็คือมีสีขาวแล้วก็สี dark walnut นะคะยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าขั้นตอนมีอะไรบ้างแล้วก็พอเสร็จแล้วหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงนี่นะคะก็คือไม้ที่เราจะใช้มีขนาดความกว้าง2นิ้วหนา1นิ้วนะคะแล้วก็ความยาว8ฟุตอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะตัวไม้เนี่ยมันยังมีพวกเสี้ยนพวกอะไรอยู่สิ่งแรกที่เราจะทำก่อนที่เราจะทำสีก็คือการขัดด้วยกระดาษทรายนะคะความละเอียด220และหลังจากนั้นเราถึงจะทำการสเตนสีของไม้ได้ตอนนี้เราก็ได้ไม้ที่ขัดเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราก็จะลงมือทำสีได้เลยอุปกรณ์ที่จะใช้ในการทำสีนะคะก็จะมีตัวนี้เป็น pre-stain เป็น wood conditioner นะคะทาไปก่อนที่เราจะทาตัวสีทาไม้เนี่ยวิธีการทาตัว conditioner เราก็จะใช้แปรงที่เป็นแปรงโฟมเนี่ยค่ะทาไปส่วนตัว wood stain เนี่ยเราก็จะใช้ผ้าแบบนี้จุ่มไปในสีแล้วก็ลูบไปกับตัวไม้แล้วก็จะใช้ผ้าอีกผืนหนึ่งเช็ดสีที่เป็นสีส่วนเกินนะคะออก
ให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะว่าหลังจากที่เราทำสีไม้เสร็จแล้วเราก็จะมาเรียงกันที่ผนังประมาณนี้ก่อนที่จะติดไม้ลงไปที่ผนังนะคะเราก็จะใช้ตัว stud finder ที่นอกจากจะหาตำแหน่งของ stud แล้วก็จะหาตำแหน่งที่เราไม่ควรเจาะอย่างเช่นตำแหน่งที่มีแผงวงจรไฟฟ้าเดี๋ยวเราจะเริ่มติดไม้อันแรกแล้วนะคะก่อนที่จะติดก็เหมือนเดิมเราจะทากาวไปก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็จะยิงด้วยปืนตะปูนะคะวันนี้ตัวตะปูที่เราใช้จะมีความยาวประมาณ2 นิ้วค่ะเราติด slat wall เกือบจะเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าเหลือชิ้นสุดท้ายเนี่ยเราทิ้งไว้เพราะว่าเรามีตรง outlet ตรงนี้นะเราก็ต้องทำการตัดไม้เพื่อที่จะไม่ไปบังoutlet ตัวนี้นะครับสำหรับวิธีตัดนะคะก็ตัดตรงเลยตั้งใบมีด90 องศาตอนนี้เราตัดมา2ชิ้นแล้วนะครับแล้วก็เราก็จะติดชิ้นเล็กก่อนโดยการใส่กาวก่อนแล้วก็มาตอนนี้เราก็ทำ slide wall เสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะติดตัว floating shelf นะคะตัวนี้ขนาดความยาวทั้งหมด48 นิ้วเจ้าชั้นตัวนี้เราซื้อมานะครับก็เขาจะให้มาเป็นชุดที่เอาไว้ connect กับ drywall แต่ว่าเพราะว่าเรายิงเข้าไม้เลยเราก็จะใช้แค่ตัวตะปูของมันนะครับแล้วส่วนตัวชั้นเองเนี่ยก็มันจะมีเจ้าตัวเหล็กดำนี้มาให้ซึ่งเราต้องยึดกับตัวไม้เราก่อนยึดกับผนังก่อนแล้วคราวนี้มันก็จะเอามาเสียบตัวชั้นได้นะครับทำให้อารมณ์เป็นเหมือน floating shelf นะนี้นะครับเราก็จะใส่เข้าไปแบบนี้ตอนนี้นะครับเราติดขั้นแรกเรียบร้อยแล้วเราก็จะติดอีก2ชั้นข้างบนนะครับไปดูกันเลยตอนนี้ติดอันสุดท้ายแล้วนะครับพอดีตอนที่สั่งมาเนี่ยอันสุดท้ายเนี่ยผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยก็เลยมาช้ากว่าเพื่อนก็เลยเพิ่งได้มาติดคนละวันกันนะครับ